พูดถึงกระแสที่ร้อนแรงที่สุดตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องนาฬิกาแต่เป็นเรื่องการเมืองนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงนาฬิกาของนักการเมืองที่ร้อนแรงที่สุดในประเทศไทยครับสวัสดีครับผมที่จากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้เป็นคลิปที่จะเชียร์ใครหรือไม่เชียร์ใครอะไรทั้งสิ้นนะครับเราแค่อยากจะเล่าให้ฟังในสิ่งที่เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกวงการเนี่ยมีคนที่ชื่นชอบนาฬิกาอยู่แล้วและเราก็ชื่นชมคนเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะครับวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นกระแสที่ร้อนแรงมากๆนะครับเป็นณวันนี้ที่ถ่ายทำเนี่ยเป็นว่าที่นายกคนที่30ของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนโยบายหาเสียงหรือการเมืองอะไรของเขานะแต่เราจะพูดถึงนาฬิกาของเขากันนะครับเพราะในความคิดของผมเนี่ยคนนี้เป็นคนที่เลือกนาฬิกาได้มีเทสมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูนาฬิกาที่เขาใส่กันครับว่ามีเรือนไหนบ้างเริ่มแรกเลยนะครับก็เป็น Apple Watch นะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้แปลกอะไรนะ Apple Watch เป็นนาฬิกาที่เป็นสมาร์ทวอชที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแล้วก็มีการดีไซน์ออกมาจนถึงทุกวันนี้เป็นเจนที่8แล้วนะครับไม่รวมที่เป็น Apple Watch Ultra ที่อันนั้นสำหรับคนที่ออกไปท่องโลกหรือออกไปแบบ Discover อะไรต่างๆออกไปลุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Apple Watch เนี่ยก็เป็นนาฬิกาที่มันครบทุกอย่างว่างั้นเถอะเราจะเห็นคุณพิธาเนี่ยใส่ Apple Watch เนี่ยออกไปหาเสียงหรือเวลาออกไป outdoor บ่อยมาก Apple Watch มันก็มีข้อดีหลายอย่างเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขา notify เราในหลายๆเรื่องเช่นเวลามีข่าวสารมีอะไรด่วนเข้ามาก็เป็นไปได้ว่าคนที่จะต้องมอนิเตอร์ข่าวสารตลอดเวลาคนที่ต้องมอนิเตอร์เรื่องการติดต่อตลอดเวลาเนี่ย Apple Watch ก็จะช่วยในเรื่องนั้นได้โดยที่เวลาเราออกไปอยู่ใน outdoor หรือว่าอยู่ข้างนอกไปหาเสียงเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแต่มันพลิกนาฬิกาข้อมือดูก็ได้แล้วอะไรเงี้ยในข้อความสำคัญนะก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งอันที่2คือว่ามันจะ keep track เราตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง heart rate ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินการออกกำลังทุกอย่างที่มัน track เราเพราะฉะนั้นเราก็คนที่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ในความที่เป็นคุณพิธาซึ่งผมเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบนาฬิกาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยมี Apple Watch ที่ไม่ได้เหมือนใครเท่าไหร่นักนั่นคือว่าเขาไปใส่เคสนะครับที่เป็นเคสของ Golden Concept นะครับเพราะนาฬิกา Apple Watch ปกติมันจะเป็นตัวเรือนเป็นอลูมิเนียมแล้วก็หรือเซนเลสแล้วก็เป็นสายยางใช่ไหมฮะแต่เรือนนี้ก็ถูก transform ให้กลายเป็นนาฬิกาที่แบบ proper ขึ้นมาเป็นตัวเรือนที่เป็นเคสเป็นเหล็กแล้วก็สายเป็นเหล็กนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นเคสที่หุ้มตัว Apple Watch ไปอีกทีหนึ่งมันก็เลยทำให้มันหนาแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นมานะครับแต่มันก็ทำให้เป็นนาฬิกา Apple Watch ที่ดูทางการมากขึ้นไม่ได้ดูเป็นสายยางหรือดูเป็นสปอร์ตดูเป็นเล่นๆประมาณนั้นนะครับอันนี้คือเรือนแรกนะมูลค่านะก็ Apple Watch มันก็ประมาณสัก 20,000 ใช่ไหมแล้วก็รวมกับเคสอีกประมาณ 20,000 กว่าอะไรเงี้ยก็รวมๆกันเรือนนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ 50,000 บาทนะครับเรือนแรกนะอันนี้เห็นบ่อยสุดนะครับเรื่องต่อมาจะโหดนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นพาเทคฟิลิปคือจริงๆแล้วผมว่าคุณพิธาเนี่ยมีพาเทคฟิลิปอยู่หลายเรือนเลยนะเท่าที่เห็นนะครับเรือนนี้เห็นไม่ชัดจริงๆจากรูปนะครับแต่รู้อยู่แล้วเป็น Nautilus นะครับแต่ว่าไม่มั่นใจว่าเป็น reference อะไรหลายคนบอกเป็น reference 3711นะครับซึ่งมันจะทำจากไวโกก็คือทองคำขาวนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแรร์มากๆเลยถ้าเป็นรุ่นนี้ราคาก็อยู่ประมาณ10 ล้านนะครับ10 ล้านราคาในตลาดเนาะแต่ถ้าเป็นรุ่นที่คิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็คือเป็น reference 3800นะครับ3800ก็จะเป็น stainless steel เนาะแล้วก็ไม่ได้แรร์เท่า3711นะครับค่าตัวก็จะย่อมยาวลงมาหน่อยก็ในราคาในตลาดที่เป็นมือสองเพราะด้วยความที่3800เองเนี่ยก็มาจากในยุคประมาณ1980อะไรเงี้ยก็เป็นนาฬิกาที่วินเทจพอสมควรราคาอยู่ประมาณ3 ล้านบวกลบนะครับราคาในตลาดซึ่งเป็นไปได้ทั้ง2รุ่นเพราะว่ายังเป็นไซส์ที่ถ้าดูบนข้อมือพิธาเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะเป็นไซส์ใหญ่เท่าไหร่นะครับอันนี้คือเรือนที่2นะเรือนต่อมายังเป็นพาเทคฟิลิปอยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นกลุ่มสปอร์ตอยู่นั่นเองนะฮะจาก Nautilus ไปแล้วซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของกลุ่มสปอร์ตรองลงมาก็เป็น Aquanaut นะครับบางสำนักข่าวบอกว่าเป็น Aquanaut 5167ก็คือเป็นรุ่นปัจจุบันนะเป็น Aquanaut 40 มิลเรือน Stainless Steel สายยางสีดำนะครับแต่เท่าที่ผมดูบนข้อมือของคุณพิธาเนาะดูไซส์แล้วก็ดูจากสายนะครับที่มันไม่ได้เป็นสายที่แบบ attach ติดกับตัวเรือนแต่เป็นสายยางรุ่นเก่าเหมือนสายหนังซึ่งสามารถจะพลิกไปพลิกมาได้เนี่ยไม่ได้ฟิกซ์เนี่ยน่าจะเป็น Aquanaut Reference 5065นะครับ
ซึ่ง 5065 เนี่ยจริงๆแล้วมันถือว่าเป็นอะคอนอดที่มีความเป็นวินเทจพอสมควรนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยไซส์ไม่ใหญ่มากคือเป็นไซส์38มิลนะครับถ้าเทียบกับตัวปัจจุบันนะซึ่งอะคอนอดเนี่ยเขาก็เป็น40มิลแล้วเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้ข้อมือใหญ่และเหมาะกับคนที่อยากได้นาฬิกาที่มีฟีลลิ่งของความวินเทจฟีลลิ่งของความเนี้ยบเนี่ยผมว่าตัว 5065 เรือนนี้ให้ได้มากกว่า 5167 ในปัจจุบันนะครับแล้ว 5065 เรือนนี้จริงๆแล้วถ้าใครชอบอยากจะเปลี่ยนอะไรสนุกๆเนี่ยมีคนเอาไปเปลี่ยนเป็นสายสีเขียวโอลีฟเนี่ยซึ่งผมก็ว่ามันสวยมากๆเลยนะแล้วมันเข้ากับเอสเตติกของความเก่าของเขาเพราะว่าพลายน้ำก็อาจจะเริ่มเหลืองบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นนาฬิกาเรือนที่ถ้าใครชอบพาเทคฟิลิปอะควานอดนะที่หรือว่านอติลุสก็ตามแต่ว่าข้อมือไม่ใหญ่หรือเป็นสาวๆที่อยากได้นาฬิกาอะควานอดที่ไม่ได้เป็นขอบเพชรที่ดูเป็นผู้หญิงเกินไปเนี่ย5065ไซส์38มิลเนี่ยจะใส่ได้สวยมากเพราะตัวขาเขาก็ไม่กางออกมาสายก็จะโอบรับกับข้อมือได้เป็นอย่างดีนะครับเรือนนี้เป็นเรือนที่ผมว่าเขาเลือกได้ดีนะสำหรับคุณพิธาเนี่ยอีกเรือนหนึ่งนะครับกลับมาที่ Nautilus อีกทีหนึ่งนะครับเป็นรุ่น 5711R ที่เป็นสายหนังนะครับปัจจุบันเรือนนี้ไม่ได้มีผลิตแล้วนะฮะถ้าเป็น Nautilus เรือน Rose Gold สายหนังเนี่ยก็จะเป็น 5712 ละซึ่งจะมี complication อยู่ข้างในไม่ว่าจะเป็นพวก moon phase ต่างๆนะครับแต่ว่า 5711 ก็คือไม่มีฟังก์ชันเลยแล้วก็เป็นสายหนังเนี่ยมันเนียบมากคือผมว่าคุณพิธาเนี่ยเขาน่าจะชอบนาฬิกาแนวเดรสเพราะฉะนั้นเขาจะมีนาฬิกาสปอร์ตที่เป็นสปอร์ตแบบเต็มตัวเท่าไหร่นักอย่าง Nautilus เองเอาคอนอดเองเขาก็เลือกที่เป็นวินเทจนิดหนึ่งที่มันดูแบบไม่ได้สปอร์ตใหญ่โตหรือว่าไม่มีพวกโรเล็กซ์ที่เป็นใหญ่ๆเดโทนาอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างก็จะดูสลิมดูบางแล้วก็ดูออกแนวเนียบมากกว่านะครับ 5711R เนี่ยราคาในปัจจุบันราคาในตลาดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ4ล้านบาทนะครับเพื่อนๆบอกว่าอาร์มาจากอะไรอาร์มาจากโรสโกนะครับปาเทคเนี่ยถ้าเกิดว่ามีตัวต่อข้างหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทองเนี่ยถ้าเป็น G สมมติเป็น 5711G สมมุตินะครับ G ก็จะเป็นไวโกนะครับถ้าเป็นรหัส J ก็จะเป็น Yellow Gold แล้วก็ถ้าเป็นรหัส R ก็คือเป็น Rose Gold นะครับเพราะฉะนั้นเรือนนี้เป็น 5711R ก็เลยเป็น Rose Gold นะครับคราวนี้เรามาดูอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจนะจริงๆผมว่าเขามีนาฬิกาน่าจะเยอะมากอะแต่ว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่ผมสนใจอีกเรือนหนึ่งเพราะส่วนตัวก็ชอบด้วยก็คือเป็นพาเทคฟิลิปอีกแล้วนะฮะจะเป็นพาเทคฟิลิปคาราทราวา reference 5119J นะครับที่น่าสนใจมากๆเพราะว่า5119เนี่ยเป็นคาราทราวาที่ยังคงความเป็นคาราทราวาในภาพจำของหลายๆคนในยุคแรกนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเขาทำมาหลังจากที่ reference 3919เนี่ยได้ discontinue ไปนะครับ3919เนี่ยจะหน้าตาคล้ายกับ5119เลยแต่ว่าไซส์จะเล็กกว่า3919เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 32.5 มิลนะครับส่วน5119เนี่ยจะอยู่ที่36มิลนะครับเพราะฉะนั้น5119เนี่ยจึงเป็นอะไรที่มี heritage หรือว่ามีมรดกต่อเนื่องมาจาก3919อย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างแรกเลยคือขอบที่เป็นการแกะสลักแบบฮอปเนลนะครับแกะสลักที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นพีระมิดเล็กๆอยู่รอบทั้งหมดนะครับอันที่2คือหน้าปัดที่เป็นพอร์เชเลนสีขาวนะฮะก็คือพอเป็นพอร์เชเลนเนี่ยความขาวมันจะไม่ได้ขาวแบบขาวโอโมมันจะเป็นขาวแบบขาวแพงอ่ะไม่รู้พูดว่าอะไรมันเป็นขาวแพงนะครับแล้วก็ตัวหลักชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นเลขโรมันแบบพรินติ้งลงไปแต่ด้วยความที่5119เนี่ยไซส์มันใหญ่ขึ้นจาก 32.5 มิลของ3919มาเป็น36มิลบน5119เนี่ยมันก็เลยทำให้พื้นที่บนหน้าปัดเนี่ยมันกว้างขึ้นเลขโรมันที่เขาใช้เนี่ยก็เลยถูกขยายให้ยาวขึ้นสูงขึ้นคือถ้าเราเทียบฟอนต์หลักชั่วโมงกับ3919จะเป็นเลขโรมันที่สั้นแล้วก็อ้วนๆนะครับแต่พอเป็น5119เนี่ยมันจะกลายเป็นเลขโรมันที่ผอมและสูงขึ้นเหมือนเด็กที่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชุดเข็มก็ยังสวยงามเหมือนเดิมคือเป็น leaf hands นะครับก็คือเป็นเข็มแบบใบไม้นะมันจะดูแบบนุ่มนวลมากแล้วก็เป็นสีดำนะครับบริเวณ6นาฬิกาเนี่ยก็ยังมีวินาทีเล็กหรือที่เรียกว่า small second วิ่งอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้คาราทาวารุ่นเนี้ยไม่ว่าจะเป็น3919หรือ5119เนี่ยมันมีความที่เรียบมินิมอลแล้วก็หรูมากๆเพราะมันไม่มีเข็มวินาทีที่มาวนเกะกะไม่มีวันที่ทำให้หน้าปัดทุกอย่างไม่ซิมเมทรีกันเพราะฉะนั้น5119เนี่ยเป็นนาฬิกาพาเทคอีกเรือนหนึ่งที่ผมว่ามันสวยมากๆแล้วมันก็คุ้มมากๆเพราะทุกวันนี้อาจจะหาซื้อได้ในราคาประมาณ 600,000 บาทโอเค 600,000 บาทมันคือเกินครึ่งล้านมันไม่ใช่นาฬิกาที่ราคาถูกแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับมาตรฐานปาเต็กแล้วเนี่ยเราได้นาฬิกาทองคำสายหนังที่คลาสสิกตลอดกาลเนี่ย
เพราะว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆถ้าเทียบกับในการสปอร์ตของเขาเนอะที่ขึ้นไปถึง 3-4 ล้านหรือบางอันอาจจะเป็น10 ล้านไปแล้วอย่างที่เราบอกตอนต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเรือนนี้เป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจและคุณพิธาเลือกได้มีเทสมากๆนะครับเพราะรายการรุ่นนี้เป็นรายการที่บางมากๆเพราะว่ามีความบางแค่ 2.5 มิลเท่านั้นเองนะถ้าเป็นการดำน้ำก็จะ10 กว่ามิลอันนี้ 2.5 มิลเพื่อนๆคิดดูว่ามันบางขนาดไหนความบางขนาดนี้มันทำให้เวลาเราใส่สูทเนียบๆใส่สูททางการเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่บนข้อมือเราได้แบบเนียบมากๆนะครับเราเลยจะสังเกตเห็นว่าคุณพิธาก็จะมีการเลือกใช้นาฬิกาในการแต่งตัวแต่ละประเภทนะครับยกตัวอย่าง Apple Watch ใส่หาเสียงเวลาไปออกต่างจังหวัดไปออกงานหาเสียงอะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันไม่ค่อยต้องระวังไม่ค่อยต้องดูแลไม่ได้เป็นสายหนังไม่ต้องกลัวเรื่องเหงื่อไม่ต้องกลัวเรื่องฝนไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำแล้วแถมมันยังสามารถที่จะ notify บอกแล้วก็ยังเช็คนู่นเช็คนี่ได้โดยที่ไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมานะครับแต่วันที่เขาแต่งตัวสบายๆ casual หน่อยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยอย่างเช่นใส่เสื้อแขนสั้นใส่เสื้อโปโลเนี่ยก็อาจจะใส่ในการที่กึ่งสปอร์ตนะครับอย่างเช่น Aquanaut หรือว่า Nautilus นะครับที่มันดูกึ่งสปอร์ตด้วยแล้วแต่ว่ายังมีความเนี้ยบอยู่นะครับส่วนวันที่เขาทางการมากๆเช่นวันที่แถลงจับมือร่วมกันตั้งรัฐบาลใส่สูทครบเต็มยศผูกไทยเนี่ยเขาก็จะใส่คาราทราว่า5119เรือนนี้นะครับก็วันนี้ก็คงจะเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนวันอื่นเดี๋ยวถ้าเกิดเราเห็นใครที่มีคอลเลกชันนาฬิกาที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับแต่สำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนที่30ของประเทศไทยว่าที่นะเพราะตอนอัดอยู่นี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะได้เป็นหรือเปล่าเขามีคอลเลกชันนาฬิกาที่มีเทสมากๆนะครับสวัสดีผมนิดกับรายการ Time Machine ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ